วันนี้ฝนตกนะครับ เราเข้ามาดูในเต็นท์กันดีกว่า โอเคนะครับนี่คือมุมนะครับ โต๊ะทำงานนะครับที่เราใช้ติดต่อนะครับพูดคุยกับทุกคนส่วนเต็นท์นี้นะครับเป็นเต็นท์โบทานิเชียนนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์พฤกษศาสตร์แต่ว่ายังไงก็ตามครับคอนเซ็ปต์ก็คือต้องเป็นช้างครับนี่ครับแก้วน้ำจะเป็นน้องช้างเลยน่ารักมากนะครับนี่ก็คือมินิบาร์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับฝนตกก็เลยได้ใช้เตียงเต็มที่เลยนอนสบายมากเลยครับแต่มุมโปรดผมจริงๆอยู่ข้างนอกนะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยเราจะสามารถชมวิวนะครับแล้วก็แช่อ่างจากทุกที่ชมวิวที่แม่น้ำร่วงนะครับประเทศพม่าประเทศลาวได้อย่างสวยงามมากครับแต่อากาศก็ดีมากครับถึงฝนจะตกก็ตามเอาล่ะเราสามารถอาบน้ำนะครับจะอาบในร่มก็คืออาบในอ่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะอาบกลางแจ้งเนี่ยครับถ้าอาบกลางแจ้งก็จะชมวิวนะครับได้บรรยากาศดีมากๆโอเพนแอร์นะครับดูจากคันจับนะครับจะทำให้เหมือนกับงาช้างแล้วก็ห้องน้ำนะครับแอบดูได้นิดนึงโอเควันนี้เราสั่งอาหารมาทานครับมีผัดไทยมีข้าวผัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีชีสเค้กกับข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับน่าทานมากเลยเอาละมาลงมือทานกันเลยดีกว่า